ท่อนสโลกลางเพลงนี้ครับเริ่มต้นด้วยสาย1ช่วงที่12ดันแล้วมาดันสาย2ช่วงที่15ก็สาย1ช่วงที่12แล้วนึกก้อยมาสาย1ช่วงที่15มาสาย2ช่วงที่15คลายลงจากนั้นมาสาย3ช่วงที่7ดันขึ้นแล้วเรามาแตะฮาร์โมนิกช่องที่19นะตรงกลางเฟดตรงนี้แล้วก็มาสาย 3.5 ดันขึ้นนิดนึงสาย 4 ช่อง 7จากนั้นก็จะเป็นลูกสาย 4 ช่องที่ 5 มาออนมา 7 มา 7 มาสาย 3 ช่องที่ 5 สาย 4 ช่อง 7 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 5ก็ทำออนมา7แล้วก็เอามา5แล้วก็ทิ้งไปจากนั้นก็เพี้ยนตรงกลางสไลด์สาย3ช่องที่5มา7สาย2ช่องที่5แล้วก็ขึ้นมาสาย3ช่อง7แล้วก็เอามา5แล้วก็มาช่องที่7สไลด์มา9ลงมาสาย2ช่องที่8ขึ้นมาสาย3ช่องที่9มาสาย2ช่องที่8ฮัมเบอร์ออนมา10มาสาย1ช่องที่8แล้วมาดันสาย2ช่องที่12แล้วขึ้นเสียงถึงประมาณนี้ลงมาสาย1ช่องที่8 10แล้วก็มา10แล้วขึ้นมาสาย2ช่องที่8แกมาใส่2ที่10ตรงนี้10แล้วก็ตรงนี้ถึงถอยมาช่องที่8แล้วฮัมเบอร์ออน80 80ใส่3ช่องที่9ใส่2ช่องที่8ที่มาใส่4เอ้ยใส่3ช่องที่9แล้วสไลด์ถอยหลังมาช่วย7 5แล้วมา7สไลด์มา9 2ช่องที่8ใส่3ช่องที่9เดิมครับสไลด์9สไลด์ถอยหลังมา7 5 7สไลด์มา9 2ช่องที่8ใส่3ช่องที่7ครับประมาณนี้9ลงมาสาย1ช่องที่8แล้วขึ้นมาสลับสาย3ช่องที่9 10สาย3ช่องที่9แล้วก็มาสาย1ช่องที่8นี้ดัน2ช่องที่10จากนั้นก็มาดันสาย1ช่องที่12ก็สาย2ที่15 3ครั้งสาย1ที่15แล้วก็มาดันสาย2ที่15คลายลงมาจากนั้นถอยมาช่องที่12ของสาย2 13 15แล้วมาถอยมาช่องที่12ดันขึ้นเสียงประมาณนี้จากนั้นก็จะมาจะมีตัวอีกตัวหนึ่งจะแทรกมาสาย3ช่องที่9เออ7ครับสไลด์มา9 2ช่องที่8แล้วก็ขึ้นมาใส่3ช่องที่9สไลด์มา7ช่องที่5ลงมาใส่2ช่องที่6